ก็ลองถามแม่ดูแม่ก็บอกว่าแม่อยากให้ไปแล้วแม่เชื่อว่าถ้าเฟิร์สตั้งใจแล้วก็รักมันจริงๆอ่ะยังไงเฟิร์สก็ทำได้มันอยู่ที่เวลาคือตอนนั้นเฟิร์สไม่รู้เลยคือที่บ้านเขารอให้เฟิร์สกลับมาที่บ้านแล้วค่อยดูเองดีกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คงจะใช้ชีวิตปกติอยู่กับครอบครัวครับสวัสดีครับผมเฟิร์สปียังกูลรับบทเป็นอาชีครับในเรื่อง Wall of Wine ครับก่อนเข้าวงการบันเทิงเฟิร์สอยากทำอาชีพนักฟุตบอลครับเพราะว่าตอนเด็กๆเฟิร์สชอบดูฟุตบอลกับพ่อครับตอนเล่นเป็นนักกีฬาอาจารย์เขาให้เฟิร์สเป็นกองหลังครับเพราะว่าตอนเด็กผมยิงเข้าประตูไม่ค่อยได้เลยครับยิงออกอย่างเดียวตอนนี้ยิงเข้าแล้วครับ ก็มีเข้าบ้างครับแต่ก็ไม่ได้แบบเก่งขนาดนั้นพอที่จะเป็นอาชีพนักฟุตบอลได้ขนาดนั้น10 ครั้งน่าจะยิงเข้าสัก2ครับต้องเกริ่นก่อนว่าตอนเด็กๆอ่ะตั้งเป้าว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอลจริงๆอะครับแต่มีรุ่นพี่ของเฟิร์สที่โรงเรียนคนหนึ่งเขาไปประกวดได้รางวัลชนะเลิศเห็นพี่เขาเป็นไอดอลเลยครับแล้วพอเข้าไปประกวดนะครับก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้หรอกแต่ก็พยายามทำเต็มที่ที่สุดเพราะว่าตอนนั้นเราก็เป็นคนขี้อายมากๆไม่มั่นใจในตัวเองเลยครับพอจบปีนั้นอ่ะไม่มีงานอะไรละแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปต่อยังไงดีแต่เรารู้สึกว่าเราชอบด้านวงการบันเทิงมากมีโมเดลลิ่งคนหนึ่งมาติดต่อเราคิดว่านี่คงเป็นโอกาสที่เราอาจจะเข้าสู่การเป็นนักแสดงหรือศิลปินจริงๆคุณแม่เฟิร์สสนับสนุนด้านนี้นะครับแต่ก็ฐานะที่บ้านก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรขนาดนั้นเพราะว่ากว่าจะขึ้นมากรุงเทพมันก็ต้องใช้เงินพอสมควรครับตอนนั้นแคสทุกที่ไม่ได้สักงานเลยครับเป็นระยะเวลา1 ปีแล้วพ่อเฟิร์สบอกว่าเพราะว่าลูกพอแล้วไหมแบบกลับมาเรียนกลับมาใช้ชีวิตปกติบ้านเราดีกว่าเฟิร์สก็เลยแอบคิดว่าก็น่าจะใช่น่าจะจริงแหละครับว่าตัวเองควรจะพอได้แล้วแต่เราก็อยากทำความฝันตรงนี้ให้เป็นจริงอยู่ครับมันตัดใจยากมากแต่ก็ไปแคสงานอีกงานหนึ่งตอนนั้นอยู่ที่กรุงเทพครับมีลูกพี่ลูกน้องเฟิร์สคนหนึ่งโทรมาบอกเฟิร์สว่าพ่อเฟิร์สเสียนะรู้ดิคือตอนนั้นเฟิร์สไม่รู้เลยคือที่บ้านเขารอให้เฟิร์สกลับมาที่บ้านแล้วค่อยดูเองดีกว่าคือตอนนั้นเฟิร์สช็อกมากเลยครับเรารู้สึกว่าเสียเวลากับตรงนี้ไปเยอะมากจนแบบไม่ได้อยู่กับพ่อคือตอนนั้นรู้สึกโกรธตัวเองมากๆเลยครับถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คงจะใช้ชีวิตปกติอยู่กับครอบครัวครับแล้วมันมีอยู่วันหนึ่งคือแม่เฟิร์สบอกเฟิร์สว่าอยากให้ลองไปแคสดูเฟิร์สก็ไม่เอาแล้วอะเพราะว่าเสียเวลาไปเยอะแล้วไปแคสที่ไรก็ไม่ได้แล้วไม่อยากเสียเงินไม่อยากเป็นภาระให้แม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรแบบนี้อีกแล้วแต่แม่ก็บอกว่าลองไปดูเป็นครั้งสุดท้ายแล้วพอมาแคสเราได้ผ่านการคัดเลือกเป็นนักแสดงจริงๆครับตอนนั้นรู้สึกดีใจมากครับที่ผ่านการคัดเลือกเพราะว่าเราไม่เคยผ่านการคัดเลือกไหนเลยในใจก็แอบกลัวว่าถ้าเราไปต่ออะไรสักอย่างที่ทำให้โปรเจกต์นี้ยุบลงไปเราก็จะเสียเวลาอีกก็ลองถามแม่ดูแม่ก็บอกว่าแม่อยากให้ไปแล้วแม่เชื่อว่าถ้าเฟิร์สตั้งใจแล้วก็รักมันจริงๆอ่ะยังไงเฟิร์สก็ทำได้มันอยู่ที่เวลาอยากขอบคุณคุณแม่มากครับทุกวันนี้อยากขอบคุณแม่มากครับที่สนับสนุนเฟิร์สไม่ว่าจะเรื่องอะไรถ้าเฟิร์สรักหรือเฟิร์สชอบแม่ก็จะสนับสนุนเฟิร์สทุกอย่างเลยครับตอนนั้นแม่เฟิร์สออกจากที่ทำงานนะครับเฟิร์สก็รู้ว่าตอนนั้นค่าใช้จ่ายมันจะแบบเป็นยังไงแล้วก็พ่อก็ไม่อยู่แล้วก็เลยแบบคือที่จะทำตรงนี้ให้เต็มที่ที่สุดครับขอบคุณแม่มากครับที่สนับสนุนเฟิร์สมาตลอดรู้สึกว่าอยากเล่นตัวละครนี้มากเลยครับ
สิ่งที่อยากจะเล่นเพราะว่าตัวละครมีความซับซ้อนนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราได้เล่นอ่ะมันจะพัฒนาด้านการแสดงของเราเยอะมากเลยครับตัวอาชิมีความเหวี่ยงคนภายนอกอาจจะมองว่าอาชิเป็นคนเห็นแก่ตัวเป็นคนแรงๆครับแต่จริงๆลึกๆแล้วเขาก็มีมุมอ่อนไหวของเขาแล้วก็เขาจะไม่เปิดเผยให้คนภายนอกได้รู้ครับผมเขาจะพยายามทำตัวเองให้เข้มแข็งในสายตาของคนอื่นตลอดเวลาครับคือตัวละครของอาชีครับมีความแตกต่างจากเฟิร์สมากเลยครับมันเป็นความท้าทายที่ทำให้เราอยากจะเอาชนะให้ได้แล้วก็ทำให้ดีที่สุดก็อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในบทอาชิที่เฟิร์สเล่นใน Wall of Wine นะครับ Wall of Wine จะให้อะไรกับคนดูนะครับเฟิร์สคิดว่าอย่างแรกเลยทุกคนจะได้เห็นทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังของวงการนี้ครับอย่างที่สองทุกคนจะได้เห็นมิติของตัวละครมีทั้งด้านขาวดำและเทาเหมือนตัวละครอาชีครับและอยากให้ทุกคนเปิดใจยอมรับความเป็นจริงของตัวละครทุกตัวนะครับฝากผลงาน Wall of Wine นะครับทุกวันอังคารเวลา 3 ทุ่มตรงที่ AAS Play เท่านั้นครับ